คือถ้าคนหนึ่งก็จะมาเล่นลูลูกันนะคะ เกมถังหูลูกก็คือลูลูนะหรือเรียกว่าลูลูแล้วกันนะทุกคนเสียงอาจจะเบาหน่อยนะเสร็จแล้วส่งเลยว้าวได้ 1,000 ครับทุกคนอย่างตึงอ่ะโหต้องพรุ่งนี้ไปเบเกอรี่กันแล้วก็ลงไหนต่อโอเคเริ่มก้าวมันไม่ขึ้นนะเย่กดไปเลยอย่างเงี้ยทุกคนก็มาช่วยกันเล่นแล้วก็กดติดตามให้เขาด้วยนะเกือบไปกดขวด2แล้วแล้วก็เหลืออีกคนนึงหรือเปล่านะฮะนี่คนนี้อีกแล้วคนที่9สิเปิดเลยเย่ได้รับเงินด้วยดีมากเอาเป็นสีเขียวละกันได้เงินเท่าไหร่ทุกคน500 บาททุกคนรู้หิวแล้วสั่งอันนี้กันค่ะ Delivery จะหาของถูกๆให้รู้กินน้ำส้มคืออะไรไม่รู้อ่ะว่าเงินหมดไม่ใช่อะไรหรอกงั้นเอานี้ละกัน100อันนี้กับโค้กละกันโค้กกับเฟรนช์ฟรายทั้งหมด400เนี่ยมาส่งแล้วให้ลูกกินกันทุกคนสนใจให้เลยเยอะๆงามอร่อยมากทุกคนงามเหลืออันเดียวแล้วได้เสียงอะไรไหมอะไรฟังคือเสียงให้ถ่ายเสียงอะไรนี่กินน้ำเลยเย้อุ้ยอันนี้1 อันหมดแล้วทุกคนบ๊ายบายรู้บอกว่าบ๊ายบายต่อไปเราไปทำโบนัสกันต่อฟาร์มเงินเรื่อยๆเป็นหน้าดีจงของโชคดีมารำร้องว่าพันสดานหันหน้ามามองรักหลุดลอยละล่องลอยไปเลย
ทุกคนอยากให้หนูเต้นเพลงนี้ก็ถ้าหนูจะบอกนะทุกคนถ้าผู้ติดตามหนูถึงประมาณ20 คนจะทำ Q&A นะชุดไหนมาถูกสุดเพชรคืออะไรอ่ะโอ้ยเบอร์มันไม่ขึ้นเลยทุกคนงั้นหนูก็จะไปทำติ๊กต็อกมาซื้อของด้วยมากินกันเถอะของหนูก็จะเอานี่มีองุ่นเสื้อองุ่นเพราะว่าองุ่นถูกอันนี้ถูกนะสำหรับหนูถูกพริกไม่น่าเอาไม่อยากได้พริกแอปเปิ้ลดีกว่าไม่เอางั้นหนูซื้อแค่นี้ก็ได้เอาองุ่นมาใส่เลยสตรอเบอรี่นี่ด้วยแล้วก็ไม่ได้เอาบุหรี่นี่องุ่นเขียวใส่น้ำตาลเยอะๆเลยใส่น้ำกดเปิดเย้เปิดแล้วจุ่มอย่างนี้เลยทุกคนของขวัญแรกคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะทุกคนของขวัญแรกอะไรอ่ะมีอื่นๆไหมก็น่าจะเป็นถ้าได้ก็น่าจะเป็นนี้นี่ก็ลองถึงแล้วไปเนี่ยลองดูของขวัญแท็กคุณมูลจากสิถึงไม่รู้ไม่เอาช่างเธอนะคนไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไรเล่นต่อปะเย่กินเลยเราเปลี่ยนหน้าได้ไหมน้องคนเปลี่ยนหน้ายังเชื่อบอกหนูหน่อยก็พิมพ์กันมาในใต้คอมเมนต์กันนะทุกคนถ้าใครอยากให้หนูทำคลิป N.E. ไว้ก็กดหัวใจมานะคะงั้นก็ขออีกสักแบบ ประมาณนั้นนะคะทุกคนมันไม่เข้าอ่ะทุกคนงั้นก็จบกันแค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย